สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นฝาน้ำดื่มนะครับเป็นฝาของแกลลอนนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวฝาเนี่ยกลับมาใช้งานอีกครับผมเป็นฝาพลาสติกครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากฝาแกลลอนน้ำครับผม